สวัสดีครับน้องๆทุกคนวันนี้เราก็จะมาพูดกันในวิชาการบัญชีขั้นต้น EP 6นะครับเรื่องการปิดบัญชีและการจัดทำงบการเงินบันทึกบัญชีเดบิตเครดิตผ่านไปแยกประเภทเนาะทำงบทดลองก่อนปรับปรุงแล้วก็มีการบันทึกรายการปรับปรุงแล้วก็งบทดลองหลังปรับปรุงมาใช่ไหมครับทีเนี้ยเราก็จะมาถึงตอนท้ายแล้วก็คือตอนที่เราจะต้องออกงบการเงินซึ่งวันเนี้ยไม่ยากนะครับก็คือเรื่องของการปิดบัญชีโดยที่พี่บอกไปในตอน EP 2ครับทบทวนนิดนึงเนาะที่พี่บอกว่าบัญชีเนี่ยถ้าเราแบ่งตามลักษณะธรรมชาติของเขาจริงๆแล้วเนี่ยเราจะแบ่งได้เป็น2กลุ่มกลุ่มแรกก็คือบัญชีถาวรเนาะบัญชีถาวรหมวดเช่นอะไรบ้างครับเช่นพวกสินทรัพย์ถูกไหมหนี้สินแล้วก็ทุนก็คือหมวด1 2 3นั่นแหละสินทรัพย์หนี้สินทุน3หมวดแรกแล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นบัญชีชั่วคราวชั่วคราวก็คืออีก2หมวดที่เหลือครับจะเป็นหมวด4กับหมวด5ทีนี้พี่เคยได้กล่าวไปแล้วถูกไหมครับว่า2หมวดไม่2หมวดครับขออภัย2กลุ่มนี้เรามีวิธีจำแนกยังไงก็คือคำว่าถาวรเนี่ยแปลว่าสมมุติอย่างที่ยกตัวอย่างแล้วง่ายๆเงินสดเนี่ยครับสมมุติพี่บอกว่าณวันสิ้นงวดเนี่ยที่แล้วเนี่ยพี่มีเงินสดอยู่100,000 บาทถูกไหมพอมางวดเนี่ย100,000 บาทตรงนั้นมันก็ต้องยังอยู่ถูกไหมครับมันไม่ใช่ว่ามันอันตรธานหายไปเนาะอันนี้คือตัวอย่างด้วยหนี้สินอย่างเงี้ยหนี้สินเช่นอะไรเช่นเจ้าหนี้เงินกู้เงี้ยครับสมมุติเรามีติดค้างเขาอยู่50,000พอมางวดนี้ต้นงวดปุ๊บมันก็ต้อง50,000อยู่ถูกไหมครับคือมันไม่ได้ว่าหายไปใช่ไหมครับทีนี้ถ้าในฝั่งของชั่วคราวเนี่ยชั่วคราวเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของรายได้กับค่าใช้จ่ายถูกไหมซึ่ง2หมวดเนี่ยเขาจะเป็นงวดไปงวดไปก็คือว่าเช่นบอกว่าณวันที่1 มกราคมจนถึง31มีนาคมเนี่ยภายในงวดระยะเวลาเนี่ยมีรายได้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่บ้างแล้วพอจบงวดปุ๊บครับเขาก็จะหายไปเนาะคือหมายถึงว่าพองวดใหม่ปุ๊บ1 เมษายนปุ๊บเราก็มาเริ่มนับหนึ่งใหม่คือของเดิมก็ไม่เกี่ยวข้องกันแล้วซึ่งไอการที่เขาหายไปครับแปลว่าเขาถูกปิดบัญชีเนาะคือเขาไม่ได้แบบว่าหายไปแล้วแบบคือสสารไม่มีวันหายไปในโลกใช่ไหมก็คือถ้าเปรียบเทียบทางเคมีเนาะทางบัญชีก็เหมือนกันนะครับก็คือสสารไม่บัญชีไม่มีวันหายไปในโลกที่เขาหายเนี่ยเขาหายไปได้ยังไงนะครับเขาเล่นซ่อนหาหรือเปล่าหรือว่าเขาเล่นอีมอนซ่อนผ้าหรือเปล่าเนาะไม่ใช่ก็คือเขาจะถูกปิดบัญชีนะครับไปที่กำไรสะสมยังจำได้ไหมกำไรสะสมอยู่หมวดไหนเอ่ยอยู่หมวด3นะครับตรงเนี้ยความหมายคือตรงตัวเลยนะครับสมมุติว่าน้องดำเนินกิจการมาใช่ไหมครับในงวดแรกเนี่ยแล้วน้องมีกำไร100,000น้องก็สะสมเอาไว้นะครับแล้วพองวดออกมาปุ๊บน้องมีกำไร80,000กำไรสุทธิประจำงวด80,000ซึ่งสมมุติว่าเอาง่ายๆเดี๋ยวงงสมมุติบอกว่าวันที่1 มกราถึง31 มีลบค่าใช้จ่ายเนี่ยมี100,000ก็แปลว่าตัว100,000ตรงนี้ครับก็คือกำไรสุทธิถูกต้องไหมครับซึ่งกำไรสุทธินี้ก็จะถูกเอาเข้าที่กำไรสะสมแล้วพองวดหน้าปุ๊บวันที่1 เมษาถึง30 มิยอน้องบอกว่าน้องก็มีกำไรสุทธิอีกเท่าไหร่สมมุติบอกว่ามีอีก70,000ตรงนี้ครับก็ถูกเข้าที่กำไรสะสมถูกไหมเพราะกำไรสะสมก็จะเพิ่มขึ้นแล้วจาก100,000ก็จะเป็น170,000อันนี้เก็ตภาพไหมครับแต่ทีนี้กำไรสะสมเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันว่ามันจะมีรายการอื่นอีกที่มันไม่ใช่แค่กำไรอย่างเดียวตรงนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่เอาเป็นว่าน้องพอเก็ตไหมครับว่าบัญชีเนี่ยถ้าเป็นหมวด1 2 3เนี่ยสินทรัพย์หนี้สินทุนเนี่ย3หมวดเนี้ยเราไม่ต้องปิดบัญชีเขาแต่เราต้องหายอดคงเหลือซึ่งไอ้เจ้าคำว่ายอดคงเหลือนะครับเราต้องรู้จักคำศัพท์ก่อนเนาะคือคำว่ายอดยกมากับยกไปซึ่งจริงๆยกมาพี่ก็พูดแล้วแหละในคลิปที่ผ่านมาถูกไหมครับยกมาก็อย่างที่พี่บอกแล้วครับเช่นสมมติว่าสิ้นงวดที่แล้วเงินสดมี150,000 บาท
พอต้นงวดนี้ปุ๊บ150,000 บาทตรงนี้ครับที่เราเอาใส่ในงวดนี้เนี่ยแหละครับเราเรียกว่ายอดยกมาเนาะยอดยกมาก็คือ brought forward เนาะก็คือยกมาเท่าย่อๆส่วนมากเรานิยมเขียนย่อๆว่า BF B ทับ F เป็นอันรู้กันว่าอันนี้คือยอดยกมาแล้วพอวันสิ้นงวดนะครับเราจะหายอดคงเหลือหรือที่ว่า balance number ของตัวบัญชีนั้นๆใน1 2 3ซึ่งยอดคงเหลือครับเขาเรียกว่ายอดยกไปเนาะก็คือ carry forward เดี๋ยวนี้เราลองมาดูตัวอย่างก่อนจากเงินสดเพราะเงินสดยากสุดเนาะเพราะว่ายากสุดในแง่ที่ว่ามันมีรายการเกิดขึ้นเยอะสุดถ้าเราไปดูในบัญชีแยกประเภทนะครับเนี่ยตอนแรกเนาะยกมายกมาพี่ใส่ก่อนยกมาที่พี่บอกแล้วในโจทย์คือ150,000ถูกไหมครับอันนี้จากโจทย์นะครับจากโจทย์ซึ่งโจทย์อยู่ไหนเอ่ยโจทย์อยู่นี่นะครับอันนี้โอเคทีเนี้ยยกมาตอนแรกแสดงว่าเงินสดเราเนี่ยมี150,000ถูกไหมครับด้านซ้ายเนี่ยด้านเดบิตเนี่ยก็คือแปลว่าเงินสดเราเพิ่มขึ้นจากอะไรบ้างเนี่ยจากการออกหุ้นสามัญถูกไหมครับได้เงินสดเพิ่มขึ้น70,000จากรายได้ค่าบริการได้เพิ่มขึ้น40,000ได้ค่าบริการเพิ่มขึ้น50,000จากรุ่นนี้การค้าได้เพิ่มอีก110,000ใช่ไหมครับแล้วก็อันนี้จากอะไรครับจากรายได้ครั้งรับเนาะแล้วก็จากได้รับล่วงหน้าตรงนี้คือด้านเดบิตถูกไหมคือด้านซ้ายฝั่งซ้ายคือด้านเดบิตด้านที่ทำให้ตัวยอดเงินสดเนี่ยเพิ่มขึ้นแต่ด้านขวานี่คือด้านเครดิตซึ่งเราต้องรู้อยู่แล้วนะว่าเงินสดเนเจอร์เขาอยู่เดบิตเพราะเป็นสินทรัพย์แปลว่าด้านเครดิตแปลว่าเขาปรับลดลงเพราะอะไรบ้างเช่นเนี่ยการซื้ออุปกรณ์ถูกไหมครับการซื้อวัสดุจ่ายเจ้าหนี้จ่ายเงินเดือนนู่นนี่นั่นตึ๊ดๆนะครับทีนี้พี่เคยบอกแล้วใช่ไหมครับว่ายอดทั้งหมดนะครับด้านเดบิตเนี่ยมันจะต้องเท่ากับเครดิตซึ่งอันนี้220,000ดูนะ220,000 260,000 301,000 420,000แล้วก็302ก็เป็น452,000ถูกไหมครับด้านเดบิต452แต่ด้านเครดิตเนี่ย60,000 90,000 130,000 140,000 160,000 164,000ตอนเนี้ยสังเกตไหมครับว่าด้านเดบิตเนี่ยมากกว่าเครดิตอยู่เท่าไหร่เอ่ยคิดเลขแบบไวๆมากกว่าอยู่200,000เท่าไหร่200,000ไป18,000ถูกไหมครับนั่นก็แปลว่าอะไรครับแปลว่าผลต่างตรงนี้ครับนี่แหละผลต่างก็คือเราต้องการให้เดบิตกับเครดิตมันเท่ากันใช่ไหมครับเพราะงั้นทำไงเท่ากันครับเราก็เลยต้องใส่ตัวเลขตรงนี้ครับไปเพิ่มด้านเครดิตเนาะ เพื่อให้ทำไมครับ2ด้านเนี่ยซ้ายขวาเดบิตเครดิตมันเท่ากันตรงนี้มันจะกลายเป็น452เหมือนกันและตรงนี้แหละครับ288นี่แหละเราจะเรียกว่ายอดยกไปซึ่งแล้วยังไงต่อเวลาในงวดหน้าครับพอเราจับทางงบการเงินงวดหน้าถูกไหมครับเจ้า288ตัวนี้ครับยกไปเนี่ยนึกออกไหมครับยกไปเนี่ยก็จะไปทางด้านนี่แหละครับเดบิตของงวดหน้า288เพราะงั้นพองวดหน้าปุ๊บน้องก็จะได้ยอดขึ้นต้นมาว่างวดหน้านะเรามียอดยกมาเนี่ยจากงวดที่แล้วเนี่ย288นี่น้องตามทันไหมครับจริงๆหลายคนจะสงสัยว่าทำไมต้องทำแบบนี้ก็คือมันเป็นตามหลักการทางบัญชีเขานะที่ว่าจะให้ซ้ายขวาเท่ากันก็เลยใส่ไปข้างนี้แต่ถ้าให้อธิบายเก็ตภาพง่ายแบบนั้นเนี่ยพี่มองว่าอย่างนี้ครับก็คือเงินสดตอนแรกเรามี150,000ถูกไหมครับแล้วเราใช้ไปเท่านี้ถูกไหมครับแล้วจ่ายไปเท่านี้เพราะงั้นเนี่ยเราก็แค่หาดีครับว่าตอนแรกมี150,000แล้วก็บวกกับที่ได้มาเท่านี้แล้วจ่ายไปเท่านี้เพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวนะพี่พูดผิดหรือเปล่าเมื่อกี้นี้ตอนแรกเนาะเรามี150,000แล้วเราได้เงินสดมาในก้อนนี้ใช่ไหมครับแล้วก็บวกให้เสร็จตึ๊ดแล้วเราดูซิว่าเงินสดเรามีใช้ไปเนี่ยเท่าไหร่บ้างใช้ไปตรงนี้เนาะตรงเนี้ยแค่นั้นเองนะครับเราก็จะได้แล้วว่ายอดเงินสดคงเหลือเนี่ยเท่าไหร่ถูกไหมครับอันนี้คิดแบบบ้านๆเนาะถ้าคิดแบบ
แต่ถ้าเอาเขียนแบบทางบัญชีก็นี่แหละครับก็คือตรงนี้เราจะหาผลต่างว่าทำยังไงนะให้ยอดเดบิตกับเครดิตมันเท่ากันซึ่งอย่างอันเนี้ยเราเห็นว่าเดบิตมันมากกว่าเครดิตก็แปลว่ายอดยกไปเนี่ยมันต้องอยู่ที่เครดิตถูกไหมครับซึ่งถ้ายกไปอยู่เครดิตก็แสดงว่าในงวดหน้าเนี่ยยกมาเนี่ยก็จะค่อยมาที่เดบิตอันนี้ตามทันนะครับแบบช้าๆเนาะทีนี้ถ้าเป็นบัญชีถาวรก็แค่ทำแบบนี้เนาะซึ่งจริงๆแล้วโดยหลักการเนี่ยนะครับตัวงบทดลองหลังปรับปรุงที่พี่เฉลยไปแล้วในโพสต์เนี่ยนะครับถ้าเกิดใครไม่ดูลองดูได้เนาะโดยหลักแล้วเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับตัวเลขเนี่ยมันควรจะต้องเหมือนเดิมก็คือว่าอย่างอันเนี้ยพวกเนี้ยตัวเลขมันต้องยกไปรู้สึกน่าจะบวกเลขผิดสักครู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวยอดของแต่ละอันนะครับเราจะต้องมาหายอดยกใบถูกไหมของบัญชีถาวรแต่ทีนี้คำว่าปิดบัญชีเนี่ยมันจะเป็นสำหรับบัญชีชั่วคราวซึ่งหลักการปิดบัญชีครับถามว่าเป็นยังไงเนาะจริงๆถ้าเราดูง่ายๆเนี่ยเราจะดูจากงบทดลองหลังปรับปรุงก็ได้มันจะง่ายหน่อยนะก็คือว่าตรงค่าใช้จ่ายกับรายได้ครับจะต้องถูกปิดทั้งหมดอย่างตรงเนี้ย รายได้ค่าธรรมเนียมรายได้ค่าธรรมเนียมรับค่าเช่ารับตรงนี้เป็นรายได้ถูกไหมครับซึ่งตอนแรกเนี่ยที่เราบันทึกบัญชีเข้ามาเนี่ยเรานึกภาพง่ายๆเนาะตอนแรกที่เราบันทึกบัญชีเข้ามาเราบันทึกด้านเครดิตใช่ไหมครับให้น้องนึกภาพตามสมมติเนี่ยตอนแรกเนี่ยทั้งไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมรับค่าเช่ารับพวกนี้รายได้ค่าบริการเนี่ยเราก็จะบันทึกเขาเดบิตเป็นอะไรไม่รู้ตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับเพราะเราไม่ได้เป็นเมนโฟกัสเดบิตเนี่ยมันอาจจะเป็นสินทรัพย์ก็ได้หรือเป็นหนี้สินก็ได้ถูกไหมครับ ถ้าสินทรัพย์ก็แปลว่าสินทรัพย์เพิ่มขึ้นหรือหนี้สินลดลงอันนี้ไม่เป็นไรเราไม่ซีเรียสเพราะว่าตรงนั้นเป็นบัญชีถาวรอยู่แล้วแต่ตรงรายได้ครับเราจะเครดิตรายได้พวกนี้ไปถูกไหมครับก็คือรายได้ค่าบริการแล้วก็มีค่าธรรมเนียมรับและค่าเช่ารับตรงนี้เท่าไหร่บ้างเอ่ย210,000แล้วก็7,500นะครับทีนี้เวลาปิดบัญชีนะครับเราจะปิดบัญชีไปที่บัญชีที่ชื่อว่าสรุปยอดรายได้ค่าใช้จ่าย ก็คือเดบิตคือเนื่องจากว่ารายได้เนี่ยเราอยู่เครดิตถูกไหมครับเวลาปิดเนี่ยแปลว่ามันจะต้องหายไปซึ่งถามว่ามันหายไปไหนมันจะหายไปที่สรุปยอดรายได้ค่าใช้จ่ายแปลว่าเวลาเราบันทึกปิดบัญชีเนี่ยเราจะบันทึกรายได้เนี่ยครับด้านเดบิต
ก็ยิงก๊อปมาเลยก็ได้เนาะพี่ก๊อปติ้งอย่างนี้ก๊อปมาเลยนะครับแล้วก็เครดิตสรุปยอดรายได้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เอ่ย2175ซึ่งตรงนี้ครับเราก็จะเรียกว่า income summary แปลเป็นไทยก็คือสรุปยอดรายได้ค่าใช้จ่ายเนาะแล้วฝั่งค่าใช้จ่ายครับค่าใช้จ่ายเนื่องจากเราอยู่ด้านเดบิตถูกไหมครับเวลาเราบันทึกเนี่ยคือเวลาเราบันทึกเนาะเดี๋ยวเพื่อไม่ให้งงให้เขียนไว้ก่อนว่าอันนี้ก็คือตอนรับรู้ถูกไหมครับตอนรับรู้ตัวรายได้เดี๋ยวน้องงงส่วนอันเนี้ยก็คือการปิดบัญชีรายได้ขณะที่ค่าใช้จ่ายครับค่าใช้จ่ายจะตรงข้ามกันเนาะก็อยู่ด้านเดบิตไม่ว่าจะเป็นตัวเงินเดือนจ่ายค่าเช่าจ่ายค่าสาธาจ่ายจริงๆพี่ว่ามันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นเนาะทีเดียวเลยทำไมเราไม่ทำให้มันง่ายกว่านี้เนาะมาแล้วนะครับเนี่ยพวกนี้เป็นค่าใช้จ่ายต่างๆถูกไหมครับเงินเดือนจ่ายค่าเช่าจ่ายค่าสาธารณูปโภคจ่ายวัสดุสิ้นเปลืองนู่นนนั่นขาดทุนจากการด้อยค่าเสื่อมตรงนี้เป็นค่าใช้จ่ายทั้งนั้นก็อยู่ด้านเดบิตถูกไหมครับเวลาตอนที่เรารับรู้ค่าใช้จ่ายเข้ามาแล้วเครดิตเนี่ยแล้วก็เครดิตซัมติงสักอย่างหนึ่งเนาะจะเป็นสินทรัพย์หรือหนี้สินก็ได้ใช่ไหมครับอืมทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย119นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาปิดบัญชีครับก็เหมือนกับรายได้นะก็คือแปลว่าเราต้องล้างตรงนี้หายให้หมดเราก็เลยจะบันทึกพวกนี้ครับด้านเครดิตแล้วด้านเดบิตนะครับชื่อบัญชีก็จะเหมือนตอนที่เราปิดบัญชีรายได้ก็คือเดบิตไปที่ตัวสรุปยอดรายได้ค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็119เนาะซึ่งตรงนี้ถ้าน้องงงว่ามันหายยังไงใช่ไหมครับก็กลับมาดูที่บัญชีแยกประเภทครับว่าบัญชีแยกประเภทเนี่ยอย่างสมมุติตัวรายได้อย่างเช่นค่าเช่ารับอย่างเงี้ย7,500ถูกไหมครับตอนแรกเนาะ7,500แล้วพอเราล้างครับตอนแรก7,500คือเราได้จากไหนครับเราได้จากค่าเช่ารับล่วงหน้าถูกไหมครับเครดิตตรงนี้7,500แต่พอเราล้างตรงนี้ปุ๊บล้างโดยการบันทึกด้านเดบิตใช่ไหมครับล้างไปที่ตัวสรุปยอดรายได้ค่าใช้จ่าย7,500
นั่นก็แปลว่าตอนนี้บัญชีเนี่ยเป็นศูนย์แล้วนะครับเพราะว่าอะไรครับเดบิตกับเครดิตมันเท่ากันเนาะถูกไหมครับถ้าเป็นค่าใช้จ่ายก็ทำนองเดียวกันค่าใช้จ่ายเนี่ยเราจะล้างไปที่อะไรครับล้างโดยการบันทึกด้านเครดิตก็คือบันทึกด้านตรงข้ามกันกับด้านปกติของเขาอย่างค่าใช้จ่ายอย่างเงี้ย5,000อยู่ด้านเครดิตปุ๊บโดนล้างปุ๊บก็จะอะไรครับในแยกประเภทเนาะก็จะเป็นตัวสรุปรายได้หรือค่าใช้จ่าย5,000ถูกไหมครับเรียบร้อยก็เป็นการปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วตรงสรุปยอดรายได้ค่าใช้จ่ายเลยครับก็คือเป็นการทำเพื่อที่จะหากำไรสุทธินั่นเองเนาะซึ่งตอนนี้สรุปยอดรายได้ค่าใช้จ่ายนะครับต้องเข้าใจก่อนนะว่าบัญชีตรงนี้ครับเราต้องการจะปิดเข้าไปที่กำไรสะสมถูกไหมครับซึ่งกำไรสะสมเนี่ยก็อยู่หมวด3คือหมวดของทุนซึ่งทุนเนี่ยธรรมชาติก็อยู่ด้านเครดิตใช่ไหมครับเพราะงั้นเนี่ยบัญชีนี้ธรรมชาติก็ต้องอยู่ด้านเครดิตเช่นกันตอนแรกเนาะเครดิต217500คือปิดตัวรายได้ตอนหลังปิดตัวรายจ่ายก็119000เพราะงั้นแปลว่าตัวผลต่างนะครับผลต่างเนี่ยเพราะเราจะต้องปิดบัญชีสรุปยอดรายได้ค่าใช้จ่ายเหมือนกันเนาะปิดเข้าไปที่อะไรครับกำไรสะสมเนาะตรงเนี้ยผลต่างเราก็คือ98,500ใช่ไหมครับแล้วก็เดบิตตัวสรุปรายได้ค่าใช้จ่ายแล้วก็เครดิตกำไรสะสมตรงนี้นะครับซึ่งกำไรสะสมว่าพี่ก็บอกแล้วถูกไหมครับว่าเป็นส่วนหนึ่งของทุนหรือที่เราเรียกชื่อเต็มๆว่าส่วนของหุ้นหรือหุ้นตรงนี้ก็เป็นการเพิ่มหมวด3นั่นเองแต่ทีนี้เนี่ยรายการหมวด3เนี่ยยังไม่จบเพราะโดยปกติครับเราอาจจะมีการจ่ายปันผลถูกไหมในงวดนั้นๆสมมติพี่บอกว่ามีการจ่ายปันผลซึ่งการจ่ายปันผลเนี่ยพี่เคยย้ำไปแล้วถูกไหมครับเมื่อกี้เนี่ยเราจบไปแล้วเรื่องที่การอะไรครับปิดบัญชีรายได้รายจ่ายเนาะสรุปก็คืออะไรครับเราอ่ะจะปิดบัญชีรายได้ถูกไหมครับโดยการที่บันทึกด้านเดบิตถูกไหมครับเพื่อที่จะหักล้างกันไปเนาะเนี่ยโชคก็จะหายกันไปปิดเข้าไปที่สรุปยอดรายได้ค่าใช้จ่ายแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวค่าใช้จ่ายครับเราก็บันทึกด้านตรงข้ามก็คือบันทึกด้านเครดิตใช่ไหมครับแทนที่จะเป็นเพราะปกติเขาบันทึกด้านเดบิตเนาะตรงนี้คือบันทึกปกติอันนี้คือบันทึกปิดบัญชีแล้วก็บันทึกด้านเครดิตมันก็จะโชคก็จะหายกันไปนะครับก็ปิดเข้าไปที่สรุปยอดรายได้ค่าใช้จ่ายแล้วตรงสรุปยอดรายได้ค่าใช้จ่ายครับเราก็ดูซิว่ายอดสุดท้ายแล้วอ่ะมันได้เท่าไหร่นะก็คือเนี่ยเครดิต217500เดบิต119000เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าผลต่างตรงนี้คือเท่าไหร่ครับ98,500โดยที่เราก็ต้องปิดบัญชีนี้เหมือนกันเนาะปิดบัญชีไปไหนครับปิดบัญชีไปที่กำไรสะสมจริงๆเนี่ยถ้าเรามองอีกแบบเนาะเผื่อบางคนมองเร็วๆจริงๆเราจะบันทึกเป็นคู่เดียวไปเลยก็ได้หมายความว่ายังไงครับหมายความว่าเราจะบันทึกเนี่ยตัวอะไรครับรายได้ทั้งหมดเนาะปิดบัญชีเนี่ยบันทึกด้านเดบิตถูกไหมครับตรงนี้ปิดรายได้ตรงนี้เนาะเราจะบันทึกตัวค่าใช้จ่ายด้านเครดิตแบบปิดบัญชีนี้ในคู่กันเลยก็ได้นะครับยังไงเอ่ยหมายถึงอย่างนี้ครับเหงาไหมครับก็คือแบบเป็นอย่างนี้ไปเลยแล้วเราดูซิว่าตอนนี้ด้านเดบิตกับเครดิตเนี่ยอันไหนมันมากกว่าเนาะซึ่งตอนนี้ก็จะเห็นได้เลยว่าโอเคด้าน
เครดิตเนี่ยมันน้อยกว่าด้านเดบิตถูกไหมครับแปลว่าไอ้ตรงคู่รายการบัญชีคู่เนี้ยจะทำยังไงให้มันดุลเราก็ต้องใส่ผลต่างไหมครับผลต่างคือตัวสรุปรายได้กับค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยเข้าไปนะครับก็คือ985000จริงๆก็มองได้แต่ว่าถ้าเอาแบบค่อยๆทีละขั้นจริงๆเนี่ยก็เอาแบบนี้ดีกว่าเนาะจะได้ไม่งงก็คือปิดรายได้นะครับแล้วก็ปิดตัวรายจ่ายแล้วดูซิว่าตรงสรุปรายได้ค่าใช้จ่ายครับสุดท้ายแล้วอะยอดเนี่ยที่เหลือเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมครับแล้วก็ปิดไปที่กำไรสะสมซึ่งพอเราเสร็จปุ๊บเนี่ยอย่างที่บอกกี้เนาะมันจะมีการจ่ายปันผลได้เนาะซึ่งจ่ายปันผลเนี่ยมันแล้วแต่ว่าในงวดนั้นมันมีการจ่ายหรือเปล่าแต่สมมุติว่างวดนี้มีการจ่ายปันผลซึ่งพี่เคยย้ำแล้วตอน EP 2ใช่ไหมครับว่าปันผลจ่ายไม่ใช่ค่าใช้จ่ายที่พี่พูดประมาณ20รอบว่าไม่ใช่ค่าใช้จ่ายเพราะว่าถ้าเราดูตามนิยามค่าใช้จ่ายเนี่ยนี่ย้อนกลับไปความรู้เดิมเนาะที่เราพูดไปแล้วค่าใช้จ่ายเนี่ยนิยามเขาบอกว่าอะไรครับเขาบอกว่าตรงเนี้ยมันไม่รวมถึงการจ่ายให้กับผู้ถือสิทธิส่วนเจ้าของกิจการก็แสดงว่าตรงเนี้ยมันไม่รวมถึงปันผลจ่ายคือปันผลจ่ายไม่ใช่ค่าใช้จ่ายนะครับเพราะงั้นเนี่ยพอไม่ใช่ค่าใช้จ่ายปุ๊บเวลาเราก็จะบันทึกแบบนี้ครับสมมติการจ่ายปันผลถูกไหมการจ่ายปันผลเนี่ยพี่เคยบอกแล้วว่ามันเป็นการจัดสรรกำไรสะสมคือเป็นการดึงเอากำไรสะสมเนี่ยไปจ่ายให้กับผู้ถือหุ้นถูกไหมครับเพราะงั้นเนี่ยกำไรสะสมมันจะลดลงก็คือเดบิตกำไรสะสมสมมติที่บอกว่าในงวดนี้มันมีการจ่ายปันผล20,000 บาทเป็นเงินสดเราก็ต้องเครดิตเงินสดถูกไหมครับอ่า แต่อันเนี้ยย้ำก่อนนะว่ามันเป็นแบบข้อสมมุติแบบง่ายๆเบื้องต้นเพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ยครับในทางปฏิบัติเนี่ยปันผลในปกติเขาไม่ได้จ่ายวันที่มีการประกาศจ่ายแล้วคือไม่ใช่ว่าประกาศปุ๊บจ่ายปั๊บเนาะมันต้องมีการตั้งคันจ่ายก่อนแล้วก็ต้องมีการก่อนจะถึงวันจ่ายจริงๆมันจะมีขั้นตอนของเขาอยู่นะครับแล้วก็จ่ายเนี่ยมันอาจจะไม่ได้จ่ายเป็นเงินสดก็ได้เนาะจ่ายเป็นหุ้นก็ได้ซึ่งตรงนั้นเดี๋ยวน้องค่อยไปเรียนครับในขั้นกลาง2เนาะแต่ในนี้เอาแค่เบื้องต้นก่อนว่าเวลาจ่ายปันผลเนี่ยครับก็คือเราจะเป็นการดึงกำไรสะสมออกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยกำไรสะสมเนี่ยเนาะกำไรสะสมนะครับเวลาเราหายอดคงเหลือเนี่ยกำไรสะสมปลายงวดเนี่ยนะครับมันจะเกิดจากการเอาต้นงวดแล้วก็บวกกับกำไรสุทธิและหักด้วยปันผลจ่ายซึ่งต้นงวดเนี่ยข้อมูลเรามาจากอะไรครับมาจากงบการเงินที่โจทย์ต้องให้มานะว่างวดที่แล้วเนี่ยนะครับณวันสิ้นงวดที่แล้วเนี่ยยอดการสะสมเป็นเท่าไหร่ ซึ่งอย่างโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่ากำไรสะสมงวดที่แล้วเนาะสิ้นงวดเนี่ยเป็น290,000ใช่ไหมครับ290,000บวกกำไรสุทธิก็คือนี่แหละครับจากของงวดนี้นะก็คือรายได้ลดค่าใช้จ่ายซึ่งกำไรสุทธิครับก็คือตรงไอ้นี่แหละตรงสรุปยอดรายได้ค่าใช้จ่ายเนี่ยครับ98,500นี่แหละตรงเนี้ยเป็นตัวบอกกำไรสุทธินะครับถ้าเป็นขาดทุนสุทธิล่ะเป็นยังไงขาดทุนสุทธิจะเป็นกรณีที่รายได้เราน้อยกว่าค่าใช้จ่ายถูกไหมครับสมมุติว่าถ้ามันเป็นขาดทุนสุทธิเนี่ยสมมุติเนาะตัวเลขสมมุติว่าสมมุติรายได้เรามีทั้งหมด 50,000 บาทแล้วค่าใช้จ่ายเนี่ยมีทั้งหมด80,000 บาทเป็นเงี้ยแปลว่าขาดทุนถูกไหมครับแปลว่ายอดตัวสรุปยอดรายได้ค่าใช้จ่ายครับตอนเนี้ยรายได้มี50,000ตัวค่าใช้จ่ายมี80,000แปลว่ายอดเนี่ย
ถ้าเราจะปิดบัญชีเนาะเราต้องใส่ข้างนี้30,000พูดง่ายคือเราต้องบันทึกด้านเครดิต30,000ก็แปลว่าเวลาปิดบัญชีเข้ากำไรสะสมครับมันจะกลายเป็นเดบิตกำไรสะสมถูกไหม retain earning RE 30,000แล้วก็เครดิตตัวสรุปยอดรายได้ค่าใช้จ่าย30,000นะครับคือเอาง่ายๆว่าถ้าเป็นขาดทุนสุทธิครับตัวกำไรสะสมมันจะลดลงถูกไหมคิดภาพง่ายๆก็คือเพราะนั้นเนี่ยพอลดลงปุ๊บมันจะก็เลยไปบันทึกกำไรสะสมด้านเดบิตโอเคไหมครับแล้วก็สุดท้ายก็คือหักปันผลจ่ายออกไป20,000ก็จะได้ว่าตัวยอดคงเหลือของกำไรสะสมปลายงวดคือเท่าไหร่ครับ358,500ถูกไหมครับ6ทีนี้บางคนจะถามว่าเอ๊ะพี่ครับแล้วทำไมจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองแบบเร็วๆเนาะทำไมเราไม่ปิดตัวรายได้ค่าใช้จ่ายเนี่ยทำไมเราไม่บันทึกที่กำไรสะสมไปเลยเนาะซึ่งมันจะดูเร็วกว่าจริงๆถามว่าทำอย่างนั้นได้ไหมมันก็จะได้คำตอบออกมาเหมือนกันถูกไหมครับก็คือเราจะได้ยอดกำไรสะสมตอนปลายงวดเนี่ยเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าโดยหลักกระบวนการเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกต้องนักเพราะว่าตรงนั้นนะครับมันเป็นรายได้ค่าใช้จ่ายซึ่งมันจะต้องแสดงที่ตัวสรุปยอดรายได้ค่าใช้จ่ายตรงนี้ครับเพื่อที่เราจะได้ดูว่าไอตอนที่เราปิดสรุปยอดรายได้ค่าใช้จ่ายเนี่ยนะงวดนั้นอ่ะเรามีกำไรสุทธิเท่าไหร่กันแน่นะครับ มันก็เลยเราก็เลยไม่ทำโดยการที่ว่าเดบิตกำไรสะสมหรือว่าเครดิตกำไรสะสมตรงนี้ไปเลยถึงแม้เราจะรู้แก่ใจว่าสุดท้ายมันต้องปิดเท่ากำไรสะสมอยู่ดีนะครับแต่ที่ปันผลจ่ายเนี่ยเราเดบิตกำไรสะสมเนาะเป็นเพราะว่าอะไรครับมันไม่ใช่ค่าใช้จ่ายแต่มันเป็นการจัดสรรกำไรสะสมก็คือเป็นการดึงเอากำไรสะสมไปจ่ายให้กับผู้ถือหุ้นอันนี้คือความต่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอได้อันนี้ปุ๊บเนาะกลับมาดูตรงนี้ เพราะนั้นเนี่ยชั่วคราวเนี่ยก็จะปิดไปแล้วถูกไหมครับปิดไปแล้วก็คือพองวดต่อไปปุ๊บมันก็จะเริ่มนับหนึ่งใหม่อย่างที่พี่บอกครับก็คืองวดต่อมาก็ไม่เกี่ยวกับงวดนี้แล้วแต่ตรงบัญชีถาวรเนี่ย1 2 3เนี่ยอันเนี้ยจะต้องยกไปงวดต่อมานั่นก็แปลว่ายอดนะครับมันจะต้องไปต่อถูกไหมพวกนี้เราทุกตัวเนี่ยเราต้องหายอดยกไปของแต่ละตัวถูกไหมครับอ่ะอย่างอันเนี้ยเมื่อกี้นี้เราปิดตัวรายได้ค่าใช้จ่ายไปหมดแล้วถูกไหมครับตรงเนี้ยตรงกลุ่มเนี้ยปิดไปแล้วนะ ที่เหลือเนี่ยเราต้องหายอดคงเหลือเนาะคือยอดยกไปซึ่งในตอนเนี้ยเราไม่ได้มีรายการอะไรอื่นนอกจากการที่เราจ่ายเงินสดไป20,000 บาทถูกไหมครับอย่างอื่นเนี่ยเราไม่ได้มีการทำอะไรเพิ่มเติมหลังจากนั้นก็แสดงว่าตรงเนี้ยจริงๆมันยกไปได้เลยมันสามารถที่จะเอาตัวเลขเนี่ยตรงเนี้ยไปได้เลยตรงเนี้ยครับในหน้านี้น้องงบทดลองปิดบัญชีเราจะเห็นได้ว่างบทดลองหลังปิดบัญชีเนี่ยมีทั้งหมด1 2 3ทั้งนั้นเลยก็แปลว่าตรงนี้ครับมันคืองบอะไรแล้วจำชื่อได้ไหมลืมไปแล้วหรือยังครับงบที่มีหมวด1 2 3คืองบฐานะการเงินเนาะงบฐานะการเงินหรือที่ชื่อเก่าอาจจะเรียกว่างบดุลนะครับหรือบาลานซ์ชีทเนี่ยชื่อเก่าถ้าเป็นชื่อปัจจุบันก็จะเรียกว่างบฐานะการเงินซึ่งงบเนี่ยครับจะต้องประกอบไปด้วยสินทรัพย์หนี้สินทุนต่างๆถูกไหมครับตรงนี้จริงๆแล้วเราก๊อปไปได้เลยเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปจัดประเภทกันอีกทีมาจัดประเภทกันครับจริงๆเนี่ยถ้าเราวางผังบัญชีมาดีเนาะตรงเนี้ยมันเป็นการจัดประเภทให้เราไปแล้วในตัวนะครับเพราะว่าอย่างพวกเนี้ยข้างบนเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าตรงเนี้ยครับเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนถูกไหมครับตั้งแต่เงินสดลูกหนี้ค่าธรรมเนียมครั้งรับวัสดุสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายล่วงหน้าพวกเนี้ยก็คือเป็นสินทรัพย์ที่ทำไมครับมีอายุการให้ประโยชน์ประมาณไม่เกิน1 ปีถูกไหมครับตรงเนี้ยเนาะเป็นสินทรัพย์หมุนเวียน เพราะงั้นในตัวเลขเราก็ดึงมาได้เลย
อย่าลืมว่าลูกหนี้มีหักค่าเผื่อการด้อยค่ายด้วยถูกไหมครับ 5,000 บาทก็แปลว่ายอดเน็ตจริงๆแล้วมันต้องมีแค่ยอดเน็ตมีแค่ 85,000ทีนี้สินทรัพย์อีกตัวหนึ่งที่เรามีเนี่ยที่ดินอาคารอุปกรณ์เนี่ยตรงนี้เป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนถูกไหมครับคืออายุการให้ประโยชน์เขามันเกิน1 ปีซึ่งตรงนี้อย่าลืมด้วยนะว่าหักค่าเสริมสะสมด้วยเหมือนกับตัวลูกหนี้ที่ต้องมีการหักค่าเผื่ออันนี้ก็หักค่าเสริมสะสมยอดราคาทุนเนี่ยมันคือ1,440,000แต่ว่ามันมีค่าเสริมสะสม25,000นั่นแปลว่ายอดสุทธิจริงมีแค่1,150,000แถวขวาครับแถวขวาสุดเราก็จะเอามาบวกกันเนาะเพื่อหาซิว่าสินทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยหรือว่าด้านซ้ายของสมการบัญชีเนี่ยมียอดเท่าไหร่ซึ่งมันก็จะมียอดทั้งหมด1,411,100,000นะครับขณะที่ฝั่งขวาสมการบัญชีเนาะหนี้สินแล้วก็ส่วนของเจ้าของเจ้าหนี้การค้าค่าใช้จ่ายรับล่วงหน้าแล้วก็รับไม่ใช่จ่ายตรงนี้ครับแล้วก็เงินกู้ยืมระยะสั้นตรงนี้เข้าไปหนี้สินหมุนเวียนถูกไหมก็คือเรามีกำหนดที่จะถ่ายถอนเขาเนี่ยนะครับหรือว่าชำระภาระผูกพันเนี่ยภายใน1 ปีเจ้าหนี้มียอดเท่าไหร่เคยนี่เนาะ52,2,500ก็ใส่ไปเงินกู้ยืมระยะยาวอันเนี้ยเป็นหนี้สินไม่หมุนเวียนเพราะว่ากำหนดถ่ายถอนเขาเกิน1 ปีอันนี้300,000แล้วก็สุดท้ายเนาะหมวด3ก็คือหมวดส่วนของผู้ถือหุ้นหุ้นสามัญเรามีเท่าไหร่ครับหุ้นสามัญ570,000แล้วก็กำไรสะสมมีเท่าไหร่เอ่ย368,500ซึ่งยอดเนี่ยเนาะเราบอกแล้วว่าสินทรัพย์ถ้าเกิดหนี้สินบวกส่วนของผู้ถือหุ้นหรือส่วนของเจ้าของนั่นก็หมายถึงว่าฝั่งขวากับฝั่งซ้ายครับมันต้องเท่ากันถูกไหมครับซึ่งฝั่งขวาเนี่ยมันก็ต้องเท่ากับ
1,411,000 เหมือนกันเนาะถามว่าทำไมในงบทดลองหลังหลังปิดบัญชีเมื่อกี้นะครับยอดมันไม่เท่ากันเนาะเดบิตเครดิตก็ตอบง่ายๆเลยว่าเป็นเพราะอะไรครับเป็นเพราะไอตัวค่าเผื่อกับค่าเสริมสะสมเนี่ยครับมันอยู่ด้านที่มันผิดธรรมชาติของมันความหมายก็คือมันเป็นด้านตรงข้ามของสินทรัพย์ทำให้นึกออกไหมครับจริงๆตรงเนี้ยมันก็เลยเป็นยอดที่เราจะปรับลดสินทรัพย์ตรงเนี้ยแต่มันกลายเป็นว่าตอนนี้มันกลายเป็นเหมือนไปเพิ่มด้านเครดิตเข้าไปอีกถูกไหมเพราะจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราเอาตรงนี้เนาะถ้าเราปรับตรงเนี้ยคอมไบใหม่เป็น85,000ตรงนี้แล้วก็คอมไบชึบตรงนี้เป็น1,15,000อ่ะถ้าเป็นแบบนี้ครับยอดเดบิตเครดิตตรงนี้มันจะเท่ากันแล้วโอเคไหมครับซึ่งตรงนี้พี่ก็มาช่วยดูนะว่ามันเท่ากันจริงๆนะในงบการเงินที่เราออกไปก็แปลว่าในงบทดลองหลังเป็นบัญชีเนี่ยมันจะเป็นข้อมูลที่ไปโผล่ในงบฐานะการเงินทีนี้ถามว่าอ้าวแล้วรายได้ค่าใช้จ่ายหายไปไหนใช่ไหมครับก็ต้องไปอยู่ที่งบอะไรครับงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จเนาะซึ่งก่อนที่ถึงตรงนั้นเนี่ยงบฐานะการเงินเนาะมันเป็นณวันใดวันหนึ่งโดยปกติเนี่ยมันจะเป็นณวันสิ้นงวดอย่างอันนี้ก็เป็นณวันสิ้นงวดถูกไหมก็คือณวันที่31 มีนาคมปี X2 ตามโจทย์เป็นวันสิ้นงวดคือการบ่งบอกว่าณวันเนี้ยฐานะการเงินของบริษัทเนี่ยเป็นยังไงบ้างมีสินทรัพย์หนี้สินทุนเท่าไหร่ใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นงบตัวรายได้ค่างบกำไรทุนเนี่ยมันจะเป็นงบสำหรับงวดสำหรับงวดวันที่อย่างอันเนี้ยเป็น1 ไตรมาสถูกไหมตัวอย่างก็คือเป็น1 มกราจนถึง31 มีนาคม VX2 ซึ่งตรงงบกำไรทุนนะครับเราจะแบ่งจำแนกได้เป็นหลักๆเนาะเอาหลักๆก่อนก็คือมีอาจจะแบ่งได้เป็น2ประเภทประเภทแรกก็คือเป็นงบกำไรทุนแบบขั้นเดียวที่พี่เคยบอกขั้นเดียวก็แปลว่าอะไรครับขั้นเดียวก็คือแปลว่าเขาก็จะไม่คิดอะไรมากก็คือเอารายได้กับค่าใช้จ่ายมาเลยก็คืออย่างรายได้เนี่ยก็คือเราได้ทุกตัวเนาะมาใส่มีรายได้อะไรบ้าง3 ตัวนี้ถูกไหมครับเป็นรายได้ทั้งหมดแล้วก็มาใส่เลยค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้างก็มีพวกนี้เนาะก็มาใส่แล้วเขาก็แค่เขียนว่ายอดรวมรายได้เป็นเท่าไหร่อย่างเนี้ยเราดูรายได้เป็น217500รวมค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับ119000ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกำไรสุทธิเป็นเท่าไหร่ครับก็คือเอามาลบกันนั่นเองจบก็ได้เป็น98,500เหมือนที่เราหามาแล้วเมื่อกี้เนี่ยนี่คือแบบขั้นเดียวขั้นเดียวก็แปลว่าอะไรครับไม่ต้องคิดอะไรมากรายได้เท่าไหร่ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ก็ออกมาเป็นกำไรสุทธิแค่นั้นเองแต่มันจะอีกแบบนะครับก็คืองบกำไรขาดทุนแบบหลายขั้นซึ่งตรงหลายขั้นนะครับมันจะสะท้อนแล้วว่าธุรกิจที่มีรูปแบบรายได้หลักหรือว่ารูปแบบการดำเนินงานต่างกันเนี่ยตัวองค์ประกอบตรงนี้มันน่าจะไม่เหมือนกันเนาะอย่างอันนี้เป็นธุรกิจให้บริการถูกไหมครับถ้าธุรกิจให้บริการเนี่ยรายได้หลักเนี่ยมันควรจะต้องเป็นรายได้ค่าบริการที่นี่คือ200,000
แล้วก็โดยหลักแล้วจริงๆแล้วเนี่ยครับถ้าจะเอาแบบละเอียดจริงๆเนาะมันจะต้องหักด้วยตัวต้นทุนค่าบริการคือหมายถึงว่าไอ้การที่เราจะได้บริการนั้นมาครับเราใช้ต้นทุนอะไรไปบ้างเนาะที่เกี่ยวกับบริการโดยตรงแต่โดยปกติครับบางทีธุรกิจให้บริการเนี่ยมันอาจจะหาต้นทุนค่าบริการค่อนข้างลำบากเพราะว่าบางทีมันหาไม่ได้โดยตรงเท่าไหร่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะข้ามไปเลยก็คือข้ามไปที่ตัวค่าใช้จ่ายการดำเนินงานนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็หมายถึงถ้ามันมีหลายชื่อเนาะอีกชื่อหนึ่งอาจจะเรียกได้ว่าเป็นค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารก็ได้ถ้าเราไปเปิดในพวกแบบหนังสือภาษาอังกฤษนะครับเขาจะนิยมเขียนตรงนี้เป็นค่าใช้จ่ายการขายและบริหารมากกว่าหรือที่เขาเรียกย่อๆกันว่า S&A ก็คือ Selling and Administrative ตรงนี้คือเป็นค่าใช้จ่ายหลักในการดำเนินงานเช่นอะไรบ้างก็พวกเงินเดือนค่าเช่าจ่ายทั้งหลายแต่พวกนี้ครับก็เป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานถูกไหม เนี่ยค่าเช่าจ่ายค่าสาธารณูปโภคจ่ายก็เป็นเหมือนกันวัสดุสิ้นเปลืองขาดทุนในการด้อยค่าแล้วก็ค่าเสื่อมเนาะตรงเนี้ยเราจะได้ออกมาเป็นนี่ครับกำไรจากการดำเนินงานอ่ะเท่าไหร่ครับ81,000ทีนี้มันอาจจะมีรายได้ค่าใช้จ่ายอื่นอีกอย่างเช่นอะไรครับค่าธรรมเนียมรับค่าเช่ารับอันเนี้ยเราต้องอย่าลืมบวกลบรายได้ค่าใช้จ่ายอื่นก็คือเป็นรายได้ค่าใช้จ่ายที่มันไม่เกี่ยวกับการดำเนินงาน ซึ่งตรงเนี้ยครับมันก็ต้องแล้วแต่นะว่าเรามันเป็นขึ้นอยู่กันพิจารณาของธุรกิจนะครับว่าเอ๊ะตรงรายได้ค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยมันเกี่ยวกับการดำเนินงานหรือเปล่าอย่างเช่นค่าเช่าจ่ายเงี้ยครับบางทีอาจจะไม่ใช่ตัวค่าใช้จ่ายดำเนินงานก็ได้เนาะถูกไหมมันขึ้นอยู่กับว่ามันเกี่ยวกับการดำเนินงานหลักไหมแต่ในพี่สมมติง่ายๆว่าสมมติมันเกี่ยวอย่างอันนี้บวกลบรายได้ค่าใช้จ่ายอื่นก็จะมีรายได้อื่นอย่างเช่นตัวค่าธรรมเนียมรับแล้วก็ค่าเช่ารับนี่17,500เนาะ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยครับเราจะได้ออกมาเป็นกำไรก่อนดอกเบี้ยและภาษีก่อนดอกเบี้ยจ่ายและภาษีซึ่งตรงเนี้ยเป็นศัพท์ที่ยอดฮิตมากเลยเนาะในทางการเงินหรือว่าทางบัญชีเองก็ดีตรงเนี้ยตัวย่อถ้าน้องไปเปิดดูเนาะเขาจะเรียกว่า EBIT ก็คือ earnings before อะไรครับ before interest and tax แต่เผอิญว่าข้อเนี้ยเราไม่มีดอกเบี้ยจ่ายกับภาษีเนาะซึ่งถ้าต่อมาครับปกติแล้วพอ EBIT ปุ๊บมันจะต้องไปหักกับดอกเบี้ยจ่ายแต่เผอิญว่าข้อนี้เราไม่มีเนาะก็เลยเป็นศูนย์
เสร็จปุ๊บพอหักดอกเบี้ยจ่ายปุ๊บเนี่ยมันจะเหลือแค่ภาษีเงินได้เลยครับซึ่งภาษีเงินได้เนี่ยสมมติข้อนี้ว่าสมมติไม่มีสมมติมันจะได้เป็นก่อนที่พอ EBIT หักดอกเบี้ยจ่ายปุ๊บมันจะได้เป็น EBT ก็คือเป็นกำไรก่อนภาษีแล้วอย่างที่พี่บอกแล้วสมมติข้อนี้มันไม่มีถ้าไม่มีเนี่ยมันก็หักเป็นหักอีกศูนย์ถูกไหมครับก็คือหักภาษีเงินได้ income tax ตรงนี้เพราะเรายังไม่ได้พูดถึงเนาะเรื่องภาษีก็เลยละไว้ก่อนเสร็จแล้วครับมาแล้วครับกำไรสุทธิ985เนาะบางคนถามว่าอ้าวพี่ครับแล้วตัวอะไรนะปันผลจ่ายมันหายไปไหนนะครับก็พี่บอกแล้วถูกไหมครับว่าปันผลจ่ายเนี่ยเขาไม่ใช่รายได้ค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยยังงบกำไรขาดทุนเนี่ยมันจะมีแค่รายได้กับค่าใช้จ่ายซึ่งพี่บอกแล้วนะว่ารายได้เนี่ยกับค่าใช้จ่ายเนี่ยแบบแรกเนี่ยพี่โชว์นะครับก็คือจะเป็นแบบที่ขั้นเดียวก็คือไม่ต้องคิดอะไรมากรายได้ทั้งหมดเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าไหร่ออกเป็นกำไรสุทธิเลยแต่ถ้าหลายขั้นเนี่ยครับตรงเนี้ยมันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะระบุเขาเรียกว่าสมรรถนะในแต่ละด้านเนี่ยได้ดีกว่าถูกไหมครับก็คือเนี่ยมันจะเป็นบรรทัดเลยว่ากำไรบรรทัดนี้เป็นเท่านี้ถูกไหมครับเพื่อที่เราจะได้ทำไมครับเพื่อที่เราจะได้ระบุปัญหาได้เลยว่าเฮ้ยตอนนี้เรามีปัญหาที่รายได้หรือค่าใช้จ่ายบรรทัดไหนถูกไหมครับเพราะว่าถ้ามาเป็นแบบขั้นเดียวเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเห็นภาพแต่ถ้ามาเป็นแบบอย่างเงี้ยค่อยๆมาทีละสเต็ปเนี่ยมันจะเห็นภาพชัดเจนนะครับซึ่งตรงสเต็ปที่ว่านะครับมันขึ้นอยู่กับที่บอกแล้วครับขึ้นอยู่กับรูปแบบของธุรกิจแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าไอ้ตัวนั้นน่ะมันเป็นรายได้ค่าใช้จ่ายหลักในการดำเนินงานหรือเปล่านะครับซึ่งตรงนี้พี่ยกตัวอย่างมาสมมติว่าตรงนี้มันเป็นหมดแล้วตรงเนี้ยเงินเดือนจ่ายค่าเช่าจ่ายค่าสัตว์พวกจ่ายสมมติว่ามันเป็นทั้งหมดนะครับถ้ามันไม่เป็นปุ๊บมันก็จะไปอยู่ที่อะไรครับรายได้ค่าใช้จ่ายอื่นเนาะรายได้ค่าบริการเนาะอันนี้ย้ำเนาะถ้าเป็นธุรกิจบริการหักต้นทุนค่าบริการแต่เผอิญว่าโดยหลักแล้วเนี่ยครับในหลายๆครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถหาต้นทุนค่าบริการได้โดยง่ายเนาะเพราะว่าต้นทุนค่าบริการเนี่ยคือต้นทุนในการได้มาซึ่งบริการนั้นซึ่งอันนี้มันอาจจะหาลำบากนิดนึงถ้าเป็นสินค้าเนี่ยอันนี้มันจะหาง่ายกว่านะครับเราหลายๆกรณีเนี่ยเราก็เลยละไปเลยเราก็เลยข้ามบรรทัดมาที่ปกตินะครับถ้าเป็นถ้าเราหาได้เนาะมันจะเป็นรายได้ค่าบริการลบต้นทุนค่าบริการแล้วก็ได้มาเป็นกำไรขั้นต้นหรือว่า gross profit และกำไรขั้นต้นเนี่ยครับแล้วก็มาหักค่าใช้จ่ายดำเนินงานแต่ตรงเนี้ยในที่นี้เราขอละไปเลยคือข้ามไปเลยก็จะมาหักที่ค่าใช้จ่ายดำเนินงานถูกไหมครับหักเสร็จปุ๊บเราจะได้ว่ากำไรจากการดำเนินงานครับเป็นเท่าไหร่ก็คือเป็นตัวบ่งบอกนะว่าพูดเฉพาะการดำเนินงานหลักๆเนี่ยเรามีกำไรเท่าไหร่เสร็จปุ๊บแล้วก็ไปบวกลบกับตัวรายได้ค่าใช้จ่ายอื่นที่มันไม่ใช่การดำเนินงานเช่นอะไรครับอย่างอันเนี้ยค่าธรรมเนียมรับค่าเช่ารับหรืออย่างจะมีอย่างอื่นอีกเช่นขาดทุนจากการขายอุปกรณ์อย่างนี้ครับก็ถือเป็นรายได้ค่าใช้จ่ายอื่นเหมือนกันถูกไหมครับเพราะว่าเขาไม่ใช่รายได้ค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการดำเนินงานหลักของกิจการเสร็จปุ๊บครับเราจะได้เป็นกำไรก่อนดอกเบี้ยจ่ายและภาษีคือ EBIT เนาะเสร็จปุ๊บก็ไปหักดอกเบี้ยจ่ายหักก็ได้เป็น EBT หักภาษีเงินได้ถึงจะมาเป็นกำไรสุทธิเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีปันผลจ่ายถูกไหมครับแต่ปันผลจ่ายที่บอกแล้วว่าเขาไม่ใช่ค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเขาไปอยู่ไหนไปอยู่อีกงบหนึ่งครับก็คือในงบการเปลี่ยนแปลงส่วนผู้ถือหุ้นที่พี่เคยบอกแล้วถูกไหมครับใน EP 2ไม่ใช่ EP 2 EP 3ขออภัยครับก็คือเนี่ยตรงเนี้ยก็คือบ่งบอกนะว่าเฮ้ยในงวดเนี้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างในที่เกี่ยวกับส่วนของผู้ถือหุ้นอย่างเผอิญว่าเนี่ยครับสมมติกับหุ้น3,000เพิ่มใช่ไหมปีนี้ไม่ใช่งวดนี้ไม่ใช่ปีนี้ขออภัยครับงวดนี้พอหุ้น3,000เพิ่มเพราะงั้นเนี่ยทุนหุ้น3,000ก็เพิ่มถูกไหมครับแล้วก็มีกำไรสุทธิประจำปีเพิ่มซึ่งกำไรสุทธิเนี่ยทำให้กำไรสะสมก็เพิ่มเสร็จปุ๊บตอนท้ายไม่จ่ายผลก็กำไรสะสมก็ลดก็ได้มาเป็นยอดสุดท้ายนะสิ้นงวดโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไปอยู่ในงบนี้แต่โดยเมนหลักเนาะในขั้นต้นเนี่ยเราจะโฟกัสเมนลี่ที่งบฐานะการเงินแล้วก็งบกำไรทุนก่อนโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาสรุปกันอีกทีนึงนะว่าวันนี้เราพูดเรื่องอะไรกันบ้างวันนี้ครับเราจะพูดเรื่องของการปิดบัญชีแล้วก็การจัดทำงบการเงินถูกไหมซึ่งเราต้องเข้าใจก่อนว่าบัญชีครับถ้าเราแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยตามลักษณะของเขาเนี่ยเราแบ่งได้เป็น2กลุ่มโดย
ลักษณะในที่นี้ก็คือลักษณะว่าต้องปิดบัญชีหรือเปล่ากลุ่มแรกก็คือบัญชีถาวรหมวด1 2 3สินทรัพย์หนี้สินส่วนของเจ้าของตรงเนี้ยเราไม่ต้องปิดบัญชีเขานะครับก็คือเราต้องหายอดคงเหลือของเขาดูซิว่ายอดยกไปของเขาเป็นเท่าไหร่นะครับเพื่อที่ยอดยกไปเนี่ยก็จะเป็นยอดบอกว่าณวันสิ้นงวดเนี่ยเรามีเงินสดเท่าไหร่เรามีลูกหนี้เท่าไหร่เรามีเจ้าหนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็บัญชีชั่วคราวหมวด4หมวด5ก็คือรายได้ค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยครับจะเป็นบัญชีสำหรับงวดใดงวดหนึ่งเท่านั้นก็คือพอจบงวดนี้ปุ๊บงวดต่อไปก็ไม่เกี่ยวแล้วก็เริ่มนับหนึ่งใหม่ซึ่งตรงนี้ครับพอสิ้นงวดเนี่ยเราจะต้องปิดบัญชีถามว่าปิดไปไหนก็จะปิดไปที่ตัวสรุปยอดรายได้ค่าใช้จ่ายเพื่อปิดเข้าไปที่กำไรสะสมนะครับเพราะกำไรสะสมก็เป็นส่วนหนึ่งของอะไรครับส่วนหนึ่งของหมวด3ใช่ไหมครับก็คืออยู่ในส่วนของผู้ถือหุ้นกำไรสะสมถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรารู้อย่างนี้ปุ๊บนะครับบัญชีถาวรเนี่ยที่บอกแล้วมันยอดยกไปยกมาใช่ไหมครับเวลาปิดบัญชีเนี่ยมันก็จะมาโฟกัสที่รายได้ค่าใช้จ่ายเป็นหลักหลักการง่ายๆครับตอนเราบันทึกเนี่ยบันทึกข้างไหนอย่างรายได้เราบันทึกด้านเครดิตถูกไหมครับพอตอนปิดปุ๊บก็บันทึกด้านตรงข้ามมันซะมันจะได้หักล้างกันเองถูกไหมครับเราก็จะได้เข้ามาที่สรุปยอดรายได้ค่าใช้จ่ายแล้วก็ตัวค่าใช้จ่ายเนี่ยตอนบันทึกด้านเดบิตตอนล้างปิดบัญชีก็ล้างด้านเครดิตแล้วก็ปิดไปที่อะไรครับสรุปรายได้ค่าใช้จ่ายแล้วตรงสรุปรายได้ค่าใช้จ่ายครับแล้วก็ปิดเขาเข้าไปที่กำไรสะสมอย่างกรณีเนี้ยมีกำไรสุทธิมันก็จะกลายเป็นเครดิตกำไรสะสมถูกไหมคือกำไรสะสมเพิ่มขึ้นแต่ถ้ามันมีขาดทุนสุทธิเนี่ยมันจะกลายเป็นเดบิตกำไรสะสมโอเคไหมครับซึ่งตรงเนี้ยก็เป็นตัวบ่งบอกได้แล้วว่าในงวดนี้มีกำไรสุทธิเท่าไหร่นะครับแล้วถ้าในงวดนั้นมันมีการจ่ายปันผลก็จะเดบิตกำไรสะสมแล้วก็เครดิตสิ่งที่จ่ายว่าจ่ายเลยไหมหรือว่ายังไม่จ่ายซึ่งอันนี้สมมติง่ายๆสมมติว่าจ่ายเลยเป็นเงินสดนะครับซึ่งพี่ย้ำแล้วนะว่าทำไมบางคนจะถามว่าทำไมเราไม่ได้ค่าใช้จ่ายเขาทำไมเราไม่ทำไปที่กำไรสะสมเลยก็จะบอกอย่างนี้ครับว่าจริงๆถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยผลลัพธ์สุดท้ายอาจจะได้มาเหมือนกันก็จริงแต่ว่าในเรื่องของกระบวนการอาจจะไม่ถูกเพราะว่าตรงนั้นนะครับเราต้องทำก่อนเพื่อหาว่ากำไรสุทธิของเขาเป็นเท่าไหร่นะเพราะมันเป็นเรื่องรายได้ค่าใช้จ่ายแต่ว่าปันผลจ่ายเนี่ยที่เราแยกมาเพราะพี่บอกแล้วครับว่าปันผลจ่ายไม่ใช่ค่าใช้จ่ายเราจะต้องเดบิตตัวกำไรสะสมถูกไหมเพราะเป็นการปันผลจ่ายเนี่ยเป็นการจัดสรรกำไรสะสมไม่ใช่ค่าใช้จ่ายแต่ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยเราต้องทำเข้าไปที่อะไรครับสรุปรายได้ค่าใช้จ่ายก่อนเพื่อให้รู้ว่าเฮ้ยรายการเนี่ยนะมันอยู่ในรายได้ค่าใช้จ่ายโอเคนะครับแล้วพี่ก็บอกแล้วนะว่ากำไรสะสมปลายงวดเนี่ยมันก็เลยหาได้จากอะไรครับจากต้นงวดนะว่ามีเท่าไหร่แล้วก็บวกกำไรสุทธิว่างวดนี้ได้กำไรสุทธิเท่าไหร่แล้วก็หักปันผลจ่ายนะครับก็ได้เป็นปลายงวดออกมาเนาะทีนี้ก็พอหลังปิดบัญชีครับเสร็จพอหลังปิดบัญชีปุ๊บเนี่ยหมวด4หมวด5จะต้องหายไปแล้วเพราะว่ารายได้ค่าใช้จ่ายครับเราปิดเข้าที่กำไรสะสมเรียบร้อยแล้วถูกไหมครับแล้วเมื่อกี้นี้ที่พี่ช็อตอยู่สักพักหนึ่งว่าทำไมยอดเดบิตเครดิตมันไม่เท่ากันเนาะซึ่งจริงๆแล้วเราไม่ได้ทำอะไรผิดแต่เป็นเพราะว่าอะไรครับเป็นเพราะว่าตรงเนี้ยเนาะถ้าเราคอมไบน์จริงลูกหนี้การค้าเนี่ยค่าเผื่อได้ค่าเนี่ยมันเป็นบัญชีปรับลดยอดลูกหนี้ถูกไหมครับคอมไบน์ตรงนี้ไปเนี่ยมันจะเป็นลูกหนี้สุทธิ85,000ตรงเนี้ยที่ดินอาคารอุปกรณ์ค่าส่วนผสมเป็นยอดปรับลดคอมไบน์ไปจริงๆมันจะเป็น1,150,000ก็แปลว่าจริงแล้วครับถ้าเป็นอย่างเงี้ยยอดมันจะเท่ากันแหละซึ่งตรงเนี้ยครับพอเราไล่อย่างนี้ปุ๊บเราจะสามารถออกงบการเงินได้แล้วซึ่งงบการเงินที่เราโฟกัสเนี่ยจะโฟกัสไปที่งบฐานะการเงินและก็งบกำไรขาดทุนเนาะอย่างงบฐานะการเงินเนี่ยก็คือเอายอดของไอ้ตัวงบทดลองและปิดบัญชีครับมาใส่ได้เลยนะครับแล้วถ้าเรามีการวางเลขผังบัญชีมาอย่างดีแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราจัดหมวดหมู่ง่ายมากใช่ไหมครับเราแค่จับมาใส่เลยว่าโอเคสินทรัพย์หมุนเวียนมีอะไรบ้างเนี่ยอย่างเงี้ยตัวอย่างครับเงินสดลูกหนี้หักค่าเผื่อก่อนเนาะก็ได้เป็น85,000ค่าทีมครั้งละวัสดุสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายล่วงหน้าตรงนี้เป็นสินทรัพย์หมุนเวียนไม่หมุนเวียนในโจทย์ข้อนี้มีอะไรครับที่ดินอาคารอุปกรณ์เนาะหักค่าส่วนผสมเราก็ได้ยอดรวมของฝั่งนี้มาฝั่งซ้ายฝั่งขวาหนี้สินหมุนเวียนเจ้าหนี้การค้าค่าชำระล่วงหน้าเงินกู้ยืมระยะสั้นหนี้สินที่หมุนเวียนเงินกู้ยืมระยะยาวแล้วก็ส่วนของผู้ถือหุ้นมีอะไรครับหุ้นสามัญกำไรสะสมอันนี้ไม่ใช่ตัวอย่างเนาะจริงๆมันยังมีรายการอีกเพียบเลยแต่ว่าอันนี้เอาแบบเบื้องต้นก่อนซึ่งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนาะครับสินทรัพย์คือฝั่งซ้ายฝั่งขวาคือหนี้สินบวกส่วนของผู้ถือหุ้นมันจะต้องเท่ากันถูกไหมครับตามสมการบัญชีแล้วก็อีกงบนึงครับคืองบกำไรขาดทุนอันนี้จะต่างจากงบเมื่อกี้นี้เนาะเพราะงบเมื่อกี้เนี่ยเป็นงบที่ทำไมครับบ่งบอก
ณวันใดวันหนึ่งณจุดใดจุดหนึ่งอารมณ์เหมือนเป็นภาพถ่ายแต่ถ้าเป็นงบกำไรทุนนะครับมันจะเป็นสำหรับ period นั้นๆคือภายในงวดนั้นๆว่าในงวดเนี้ยนะมันมีรายได้ค่าใช้จ่ายอะไรเกิดขึ้นบ้างซึ่งถ้าเป็นจริงๆมันจะมีหลายแบบในการแบ่งแต่ว่าพี่ขอแบ่งหลักๆเป็น2แบบเบื้องต้นก่อนว่าถ้าเป็นแบบขั้นเดียวคือไม่ต้องคิดอะไรมากครับก็คือโยนรายได้เข้าไปกลุ่มนึงค่าใช้จ่ายเข้าไปอีกกลุ่มนึงอันนี้รวมรายได้รวมค่าใช้จ่ายหักออกมาได้กำไรสุทธิอันนี้คือแบบไม่ต้องคิดอะไรมากแต่ถ้าเป็นแบบหลายขั้นเนี่ยครับมันจะขึ้นอยู่กับรูปแบบธุรกิจและซึ่งบรรทัดแรกเนี่ยมันจะต้องเป็นรายได้หลักของกิจการอย่างข้อเนี้ยเป็นรายได้ค่าบริการก็อยู่บรรทัดแรกถูกไหมครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องหักต้นทุนค่าบริการคือต้นทุนในการที่จะได้มาซึ่งบริการนั้นๆแต่เนื่องจากว่าธุรกิจบริการเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยบางทีมันหาตรงนี้ค่อนข้างลำบากเพราะมันจะไปฝังอยู่ในค่าใช้จ่ายดำเนินงานเราก็เลยข้ามขั้นมาเลยครับข้ามขั้นมาที่หักค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานนะครับซึ่งตรงนี้ก็คือง่ายๆเลยก็คืออีกชื่อหนึ่งเป็นค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารเป็นตัวที่ทำไมครับเกี่ยวข้องโดยตรงในการดำเนินงานอยู่ที่ว่าธุรกิจเราอะประเมินซิว่าค่าใช้จ่ายพวกนี้มันเกี่ยวในการดำเนินงานหลักของเราหรือเปล่านะครับหักมาปุ๊บจะได้กำไรจากการดำเนินงานแล้วก็เราก็บวกลบรายได้ค่าใช้จ่ายอื่นซึ่งเป็นรายได้ค่าใช้จ่ายที่มันไม่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้มาเป็นกำไรก่อนดอกเบี้ยจ่ายและภาษีคือ EBIT หักดอกเบี้ยจ่ายได้เป็น EBT คือกำไรก่อนภาษีและหักภาษีเงินได้แล้วก็ได้เป็นกำไรสุทธิออกมานะครับปันผลจ่ายหายไปไหนก็พี่บอกแล้วครับอยู่ในนี้ครับอยู่ในงบการเปลี่ยนแปลงส่วนของผู้ถือหุ้นถูกไหมครับเพราะเป็นการจัดสรรกำไรสะสมโอเคนะครับอันนี้เป็นคร่าวๆซึ่งอย่างงบเนี่ยที่บอกแล้วมันจะสามารถที่จะวิเคราะห์ performance ในแต่ละด้านได้ดีกว่าแบบขั้นเดียวโอเคนะครับส่วนตัวงบกระแสเงินสดก็เดี๋ยวเราไปเรียนขั้นกลาง2เนาะไปเรียนขั้นกลาง2ซึ่งพี่ก็มีคลิปแล้วล่ะงบกระแสเงินสดก็จริงๆแต่มันต้องเรียนเรื่องอื่นก่อนที่จะไปเรียนเรื่องนั้นได้นะครับเพราะว่าการที่จะเรียนงบกระแสเงินสดได้มันต้องเรียนมาแล้วค่อนข้างหลายเรื่องแล้วถึงจะเรียนเรื่องนั้นได้โอเคนะครับนั่นแหละครับนี่ก็เป็นคร่าวๆเนาะของการปิดบัญชีแล้วก็จัดทำงบการเงินแบบง่ายๆเบื้องต้นซึ่งตรงนี้ครับก็จะเป็นการปิดท้ายของตัววงจรการบัญชีของธุรกิจบริการเนาะตั้งแต่อะไรครับตั้งแต่การวิเคราะห์รายการค้าสรุปเนาะต้องวิเคราะห์รายการค้าก็คือแล้วก็บันทึกบัญชีเดี๋ยวย้อนไปดูตัวที่เราเคยเขียนไว้ตอน EP แรกเนี่ยเราต้องวิเคราะห์รายการค้าหรือว่าบันทึกบัญชีถูกไหมครับผ่านไปแยกประเภทแล้วก็ทำงบทดลองก่อนปรับปรุงปรับปรุงบัญชีแยกประเภททำงบทดลองหลังปรับปรุงถูกไหมครับแล้วก็ปิดบัญชีผ่านไปแยกประเภทแล้วก็ทำงบทดลองหลังปิดบัญชีแล้วก็เพื่อออกงบการเงินได้มาโอเคนะครับซึ่งเดี๋ยวใน EP ที่เหลือนะครับพี่จะพูดถึงธุรกิจที่เป็นซื้อขายและเพราะบริการเราพูดไปแล้วถูกไหมครับเนี่ยบริการพูดไปแล้วดูซิว่าซื้อขายครับมันมีจุดอะไรที่ต้องพิจารณาที่มันแตกต่างจากบริการบ้างเพราะว่ามันจะมีประเด็นเนาะเรื่องสินค้าว่าตัวสินค้าเนี่ยมันจะมีความซับซ้อนในแง่ที่ว่ามันจะต้องแยกตัวค่าใช้จ่ายครับเอาเป็นหลายประเภทหน่อยแล้วก็มีระบบบันทึกบัญชีที่อาจจะแตกต่างจากนี้เนาะเดี๋ยวไปว่ากันใน EP ต่อๆไปนะครับโอเคนะครับนี่ก็เป็นการบัญชีขั้นต้น EP 6นะครับถ้าเกิดใครมีตรงไหนสงสัยหรือว่าคอมเมนต์ติชมเนาะก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อน้องๆแล้วก็ทุกท่านที่สนใจไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ฝากติดตาม J-Boost Boy ในซีรีส์นี้ต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ